Morning ลูกสาวสุดที่รักของครูน้องเกรซวันนี้ครูจะลองตั้งค่าให้หน้าจอเราใหญ่ๆแบบทีละคนดูบ้างไหนลูกลองพูดสิลูกค่ะอ่ะเราจะสลับกันขึ้นนะโอเคใครพูดคนนั้นก็จะขึ้นวันนี้เรามาเริ่มจากการเล่นเกมกันก่อนต่อไปนี้เป็นเสียงอะไรลูกจำได้ไหมเอ่ยอุ้ยไม่ใช่อันนี้อุ้ยเสียงอะไรเออะไรคะ eight A Magic E ใช่ไหมลูกใช่ค่ะอ่านว่าอย่างไง A eight ถูกต้องค่ะ next one came came ก็ M came แปลว่ามาเป็น past tense ของคำนะคะเมื่อกี้นี้ H มาจากคำว่าอะไร eight มากับคำว่า past tense เ อะไรมันเป็น past tense ของ eat ที่แปลว่ากินนะโอเคต่อไป gave gave ก็ gave gave แปลว่าให้มาจากคำว่า give ที่เป็น present แต่ gave เป็น past tense โอเคโอเคโอเคเมื่อ a make เสียงนี้ไม่มีค่ะเมื่อ make แปลว่าทำเป็น present tense นะคะโอเค egg make ที่นี้ไม่เขียนเกิด egg age age เพราะตัว G ออกเสียงได้เกิดแล้วออกเสียงได้เจอถ้ามันคู่กับ E มีมาปกมันด้วยมันจะกลายเป็นเจอทันที age age แปลว่า how old are you I am age year โอ้ก็คืออายุปีนั่นเองต่อไป save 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 แปลว่าอะไรเราเคยเซฟไฟล์ไหมเคยเก็บไว้นั่นแหละเซฟเก็บไว้นะเก็บเงินเยอะๆนะเป็นต้นต่อไปอันนี้ past tense มาแล้ว past tense ของ make เป็นอะไรคะ made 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 แปลว่าทำนะคะโอเคทออำทำอันนี้เราเคยมีตึกถล่มในเมืองไทยเพราะเกิดอะไร quake quake กว a quake wake เดี๋ยวลืมเสียงท้ายลูกกว ache wake quake quake แปลว่าไหวหรือสั่นนั่นเอง ถ้าแผ่นดินไหวก็คือ earthquake earthquake โอเค ต่อไปคำนี้ name named d named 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 name named name หาวแล้วหาวด้วยต้องมีเสียงเดอะข้างหลังด้วยนะนิดนึงดึกนิดนึงอันนี้ทะเลสาบ lake lake แนวต้าน lake lake ทะเลสาบต่อไปเป็น past tense ของคำอ่านว่าอะไรเอ่ย aim came not clear yet aim came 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 aim came well done ต่อไปนี่ take แปลว่า out past tense ของ take คือ took อะไร egg take egg
take, take take take, well done amazing ต่อไปมาแล้วดีกว่ามาช้าแต่มาช้าคืออะไร late, late, the eight well done amazing นี่แปลว่าก็เซมนะก็เหมือนกันนั่นแหละ aim, same, same aim, same, same โอเคอันนี้แปลว่าถ้ำถ้ำเป็นคำนาม aim, came, no not that one cave cave, cave, that's it cave cave cave, แปลว่าอะไรนะคะ ถ้ ถ้ำถูกต้อง อันนี้มาเลย snake, snake, เอาเสียงหายไปไหนล่ะ ยังไม่ครบเลยเอาใหม่ค่ะ one more time snake, snake, เคอะไม่มีลูก หนูต้องออกเสียงเคอะด้วย snake, snake, snake snake snake, snake, แปลว่าอะไรคะ งู งูค่ะงูค่ะ อันนี้ชอบทานไหมคะ egg, cake, เคอะ egg cake egg, cake, well done a magic e นะในที่นี้ g คู่กับ e อีกแล้วไม่ออกเสียงเกิดแต่ออกเสียงเจอแปลว่าหน้านะหน้ากระดาษนี่ไม่ใช่หน้าครูนะหน้ากระดาษ page, page, her age page page, page, well done แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าหน้ากระดาษ เวลาเราอ่านหนังสือมันจะมีคอนเทนต์ใช่ไหมเราจะไปเพจนั้นเพจนู้นเพจนี้ใช่ไหมคะโอเค good job เด็กๆชอบเลยอันนี้ออกเสียงท้ายยังไม่ออกต้องให้จบเรื่องนี้ก่อนอยู่หน้าออกเสียงปกติเลยgame, games, ถูกต้องgames perfect แปลว่าอะไรคะเล่นเกมต่างๆนานานั่นเองเป็นคำทับศัพท์นะเทคไปแล้วมั้งเอาคำว่าอะไรดี mate เข้าไปแล้วสีเขียวออกเสียง e นะ e นะใช้สีเขียวนะสีดำเป็นสีที่ออกเสียงปกติพื้น became, became ได้ไงก็เป็น b b, came, came, b became, came one more time b, b, came, came, became, ลองไหนต้องต่อกันไปเลยสิยังไม่ต้อง b สิ b e b, came, became, came become ทีนี้ c มีคู่กับ e อีกแล้วมันเป็น magic a ก็จริง a magic e ก็จริงแต่ว่ามันมี c คู่กับ e ด้วยมันจะออกเสียงเหมือนตัว s เลยมันจะออกว่ายังไง press press place ชี้อีกหน่อยคุณชี้อีกครั้งหนึ่งนะ press press break, แปลว่าสถานที่นะลูกนะโอเคหมดแล้วอันนี้ celebrate อันนี้ soft c ออกเสียงเหมือนตัว s เลย soft ก็คือเบาๆนั่นเอง sir
เจอ เอ อี เอออกเสียงเอไม่มี เออือ เอ sleigh cele celebrate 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 แปลว่าเหมือนกับแสดงเขาเรียกว่าอะไรล่ะถ้าเราชนะเราก็จะฉลองชัยชนะอย่างนี้เป็นต้น celebrate โอเค good job